ได้ยินเสียงวูดแล้วเป็นดีเซลรางด้วยแอะอะเสียงวูดมาแล้วอะต้องจำเนื้อลงไปจำเก้าเดี๋ยวแม่ลืมโทรให้ตามรอเลย ท่านประธานที่ความประสงค์เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับมีตัวใช้การโดยสารแล้วครับรอการโดยสารในชานชาลาที่ 4ครับเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับมีตัวใช้การโดยสารแล้วนะครับนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่ 4ครับเรามาเข้าชานไหนกันแน่ โน้ เนี่ยนี่ชานที่เท่าไหร่เนี่ยอ๋อที่ 4เหรอ เจ้าหน้าที่อ๋อเหรอปกติ2 3 4ชานู่นชานนี้นี่ชานนี้จะถ่ายรถไฟกันถ่ายรถระวังแม่เลยเส้นเหลืองที่สถานีชุมทางจากเดินเก่าที่สถานีชุมทางจากเดินเก่าตอนนี้ท่านประธานการรถท่าของเรามีหมอและสัมภาระของท่านเนี่ยมีโมนะครับเปิดถุงความร้อนครบถ้วนครับขบวนการในชานชาลาที่ 4ในที่ท่านเป็นรถรับประทานคนที่2และ2และการรับส่งผู้โดยสารร่วมทางสถานีใครจะขึ้นไปก่อนจากบริเวณสุดปลายทางที่สถานีกรุงเทพครับบริษัทมีตัวใช้การโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นสถานีครับออกจากสถานีชุมทางจากเดินเก่านะครับเป็นรับส่งผู้โดยสารที่แล้วได้ยินใครยังนะเรียกเลยแป๊ดแม่ตรงนู้นก็ว่างนะ